อยากให้บอกตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันเยอะๆเพราะว่ายิ่งยุ่งเหยิงเพราะคนเท่าไหร่หรือยุ่งเหยิงเพราะงานเท่าไหร่เรายิ่งจะหัวเราไม่ได้อยู่กับตรงเนี้ยมันยิ่งทำให้เราเหนื่อยขึ้นหรืออาจจะหลงทางในการทำงานนึกออกไหมฮะอยู่กับปัจจุบันคือสิ่งที่ดีที่สุดครับ Let go of the illusion of control ถ้าแปลไทยก็จงปล่อยการที่เราคิดว่าเรา control ทุกอย่างได้ใช่จงปล่อยเรื่องนี้ไปเพราะว่าเราไม่สามารถ control ทุกอย่างได้เรา control ตัวเองได้เรา control ความคิดเรา control วิธี react ได้แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเรา control ไม่ได้จงปล่อยไว้สวัสดีครับก่อนเลยไบเบิลครับผมรับบทเป็น All New ครับผมมายภาคภูมิครับรับบทเป็นพี่ชายใน Jet Lag ครับผมว่ามันชาเลนจ์มันใช้คำว่ายากคงพูดได้ไม่เต็มปากแต่ว่ามันท้าทายกว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันจริงๆสำหรับเราถือว่าเป็นเรื่องแรกซิทคอมจริงๆเรื่องแรกแล้วก็พี่ๆแต่ละคนมาก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันออกไปแต่ละตอนก็มีความน่าสนใจต่างกันไปดังนั้นเราต้องมีสติมีความเข้าใจของเขาเยอะนี่คือความชาเลนจ์ของผมนะรู้สึกว่าตัวเองกำลังลองอะไรใหม่ๆอยู่ก็เหมือนแบบว่ามีความ explore แล้วก็มีความแบบว่าลองผิดลองถูกบ้างอะไรเงี้ยคืออย่างที่พี่มายบอกมันเป็นครั้งแรกของทั้งสองคนที่จะมาเล่นซิทคอมแล้วพอเจอแบบว่าคนที่เขาแบบอยู่สายตลกอยู่แล้วหรือว่าคนที่เขาแบบที่เขาเก่งที่เขามีประสบการณ์เยอะๆเหมือนพี่ป๊อกอะไรเงี้ยคือเราก็รู้สึกว่าแบบเราต้องรีบอัพสกิลให้ได้ให้ทันเขาอะไรเงี้ยก็รู้ตัวเองว่าแบบเรายังใหม่มากอยู่แล้วแบบโดยเฉพาะแบบซิทคอมมันคือคนละโลกเลยคือผมไม่ได้อยากเป็นนะคือผมไม่ได้อยากให้ใครเรียกตัวเองว่าดาราหรือว่าไม่เคยอยากเป็นนักแสดงก็ผมก็บอกอย่างนี้มาตลอดก็รู้สึกอย่างนี้ตลอดคือวันนั้นที่ผมเลือกทำคือต้องบอกอย่างนี้ผมลองมาทำงานวงการบันเทิงแต่อายุ18ที่เป็นดีเจแต่แรกใช่ไหมแล้วผมรู้สึกว่าวงการบันเทิงเนี่ยมันใกล้กับสิ่งที่เราชอบก็คือดนตรีก็เริ่มมาเป็นดีเจมาอยู่ในแกรมมี่มาทำเป็นศิลปินฝึกหัดมาทำเพลงอัดกีตาร์หรืออะไรก็ว่าไปเรื่อยๆแล้วก็การแคสโฆษณาหรือว่าการเล่นโฆษณาเล่นละครสั้นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเรื่องของการอยากรู้อยากเห็นอยากลองผมเป็นคนเปิดใจว่าอยากรู้อยากลองก็เลยลองทำซะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองอันนี้ข้อแรกก่อนนะฮะกับข้อที่2ตอนคินพอสเนี่ยพอมันทำมาแล้วเนี่ยระหว่างทางมันมีการโกงกันเนาะตามตรงแล้วรู้สึกเฮ้ยแต่เรามองกลับไปเห็นน้องๆหลายๆคนที่เป็นทีมเก่าเนี่ยเขามีความคาดหวังมากกว่าเราเป็นหลายเท่าเนี่ยเราเลยรู้สึกเฮ้ยมันน่าเสียดายแทนน้องๆอย่างเงี้ยคือเราชิวๆตอนนั้นแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าเสียดายแทนน้องๆเลยคุยกับน้องๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่างั้นถ้ามันมีจังหวะหรือโอกาสไหนที่จะทำให้มันสานต่อจนเสร็จได้คินพอสซึ่งมันก็มี potential ในการจะทำให้คนรู้สึกประทับใจสูงมากอยู่แล้วเนี่ยให้มันดีที่สุดผมก็เลยลองหาคนที่รู้จักนะครับสุดท้ายก็มาลงที่พี่ปอนก็คือเลยdevelop จากฟิล์มเนี่ยกลายเป็น Beyond Cloud ดังนั้นที่พูดมาทั้งหมดมันไม่ใช่จุดมุ่งหมายเป้าหมายผมอยากทำงานดนตรีงานเพลงผมไม่ได้อยากเป็นนักแสดงหรือไม่ได้รู้สึกว่าการที่คนเรียกเราว่าดาราหรือว่าเฮ้ยมึงหล่อจังเลยอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกแฮปปี้เรารู้สึกดีแต่เราไม่รู้สึกว่าการมันคือสิ่งที่เราต้องการแต่เรารู้สึกว่าการที่เราได้รับ give and take พลังงานของความสุขผ่านไลฟ์โชว์ผ่านอีเวนต์รวมไปถึงผ่านสื่อสมัยนี้มันเข้าถึงตัวได้ง่ายขึ้นเนี่ยตรงนั้นคือความสุขมากกว่าการได้เห็นคนมีความสุขมันคือสิ่งที่เราประทับใจไม่ใช่ว่าเราต้องมีภาพว่าเฮ้ยเราต้องสำเร็จแบบนี้เราถึงประทับใจไม่ใช่เพราะผมว่าความสุขจริงๆมันสุดท้ายแล้วอ่ะผม50แบบความสุขมันก็จะเป็นแบบที่เรียบง่ายขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเป้าหมายเราไม่ใช่ความสุขที่มันยิ่งใหญ่แต่มันคือความเรียบง่ายที่เป็นเราแต่ส่วนที่มันระหว่างการเดินทางมันเจออะไรมันคือประสบการณ์แล้วมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุขจากวันนั้นถึงวันนี้มันก็ทำให้ทุกคนได้ enjoy ด้วยกันครับจริงๆก็ไม่มีเป้าหมายเหมือนกันครับก็ประวัติของผมก็คือไปแคสไปหาโอกาสที่แบบมีอยู่ข้างหน้าเราเพราะว่าตอนนั้นก็คือก็อยากหาเงินเข้ามา
เสริมมาช่วยตัวเองอะไรมาบอกว่าเพื่อซัพพอร์ตตัวเองดีกว่าอะไรเงี้ยก็คือพอได้โอกาสแคสผมก็ไปแคสไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเพราะผมมองทุกอย่างเป็นโอกาสแล้วก็พอได้บทของในคินพอสเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วก็ทำเต็มที่ของมันไม่ได้คิดว่ามันจะดังในระดับที่มันเป็นอะไรเงี้ยใช่ในกลุ่มก็คือรู้สึกแบบว่าเราโชคดีมากเลยแล้วเราก็ไม่อยากทำให้โอกาสนี้เสียไปแต่ว่าอีกในทางกลับกันนะผมได้รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ลองทำแล้วเรากลับชอบว่ะเราชอบการเป็นนักแสดงเพราะตอนแรกผมเคยทำงานเบื้องหลังมาก่อนก็เป็นแบบผู้ช่วยโปรดิวเซอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ชอบบรรยากาศกองเพราะว่าทุกคนเหมือนแบบว่ามุ่งมั่นทำหน้าที่ของตัวเองเพื่อจะให้ภาพรวมมันดีที่สุดแล้วพอเราได้เป็นนักแสดงเราได้อยู่หน้ากล้องก็ชอบอีกแบบนึงชอบเล่าเรื่องแล้วตอนนี้ผมก็แฮปปี้ที่แบบว่าได้ลองบทบาทใหม่ๆได้เล่าเรื่องใหม่ๆที่บอกว่าอยากให้คนดูลุ้นไปกับเราว่าแบบตัวละครใหม่เนี่ยมันจะเจออะไรไหมสุดท้ายแล้วผมเป็นคนที่คอนเนคกับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นหนังหรือซีรีส์มากผมรู้สึกว่ามันคอนเนคในใจผมมากแล้วผมก็เชื่อว่าคนที่เขาดูผลงานของพวกเราหรือไม่ก็ของผมเนี่ยเขาก็รู้สึกเหมือนกันผมแฮปปี้ที่ลองแบบนี้มันเหมือนเป็นได้เป็นครีเอเตอร์หรือว่าได้ใช้แบบความคิดครีเอทีฟในอีกวิธีหนึ่งอีกเวนึงแล้วผมก็รู้สึกว่ามันด้วยองค์ประกอบทุกอย่างมันเป็นอะไรที่บอกว่าคนเข้าถึงได้ง่ายคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนสามารถเสพได้ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์หรือซิทคอมหนังอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันคอนเนคกับคนหลายๆคนซึ่งผมชอบที่มันคือชีวิตอ่ะคือเรื่องราวมันคือชีวิตเราสองคนเต็มที่ทุกคนเต็มที่ในทีมตั้งแต่วันแรกนะครับคำว่าเต็มที่คือเอาเป็นผมกับไบเบิลก่อนผมรู้สึกว่าเราสองคนมีสิ่งที่เหมือนกันคือเป็นคนที่ถ้าเลือกทำแล้วเนี่ยเราไม่ทำให้มันหยาบถ้าเลือกแล้วจะเลือกด้วยความบังเอิญหรือว่าอยากก็ตามแต่ถ้ารับมาแล้วเราจะไม่ปล่อยให้มันหลุดใช่แล้วก็อย่างที่สองผมมองว่าจริงๆแล้วสิ่งที่มันทำให้มีความสุขผมอยากให้คนมีความสุขจากงานของเราเนี่ยความเป็นศิลปินมันคือการเอาตัวความเข้าใจแบบเราหรือบางอย่างแอดออนเข้าไปทำให้ตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันมีชีวิตในแบบของเราซึ่งวันหนึ่งถ้าสมมติว่าตัวละครเนี้ยผมเล่นแทนผมก็เชื่อว่าก็น่าจะต่างมากจากคนนี้นั่นคือสิ่งที่เป็นเสน่ห์ทำให้พอเรามารู้จักเขาผ่านประสบการณ์ที่อยากลองเนี่ยก็รู้สึกพอรู้จักนานๆไปก็รู้สึกดีที่ได้อยู่กับเขาในฐานะนักแสดงครับจริงๆเลข3เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากที่สุดเนื่องจากพอเรามาทำงานบันเทิงเต็มตัวแล้วเนี่ยวิธีการใช้ชีวิตหรือว่าเอาท์ไซด์ที่มันมาเอฟเฟกต์กับอินไซด์ของเราเนี่ยมันมีผลเยอะการมันปฏิเสธไม่ได้สมมติว่าเราไปไหนมาไหนแล้วมีคนรู้จักเยอะๆนึกออกไหมฮะมันก็จะทำให้เรารู้สึกต้องปรับตัวในช่วงแรกหรือแม้กระทั่งว่าช่วงวัยวุฒิแบบนี้โดยทั่วไปแล้วมันจะมีความคาดหวังจากสังคมสมมติว่าเราไม่เป็นดาราไม่เป็นศิลปินก่อนเนี่ยคนก็จะคาดว่าเฮ้ย30แต่งงานเมื่อไหร่วะแล้วยังไงอยากมีลูกเมื่อไหร่เฮ้ยแล้วเราจะทำงานอะไรต่อเนี่ยไอ้เรื่องเอาท์ไซด์พวกนี้แหละที่มันมีความคาดหวังมากกับเราในช่วงเลข3ที่เปลี่ยนไปแต่ถ้าเรื่องอินไซด์ผมไม่รู้สึกว่าอายุมันไม่ใช่ปัจจัยหลักนอกเหนือจากสุขภาพหรือสิ่งที่มันหมุนเปลี่ยนไปปีนี้จะ28ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่างอะไรมากเท่าไหร่ก็คือทุกๆปีเราก็พยายามที่จะทำเหมือนเดิมก็คือเรียนรู้เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆแล้วก็อะไรที่เราก็มีเป้าหมายแบบว่า5 ปีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ยึดติดกับมันขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่รู้อะไรบนโลกนี้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยอะไรที่ผมรู้สึกว่าผมทำตอนนี้วันนี้แล้วใน5 ปีอ่ะมันจะส่งผลยังไงผมก็พยายามคำนึงถึงเรื่องนั้นบ้างอะไรเงี้ยก็มีการปรับตัวบ้างเพื่อแบบว่าคำภาษาอังกฤษ longevity อ่ะเพื่ออยู่ต่อได้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามคิดถึงเรื่องสุขภาพมากขึ้นพยายามคิดถึงเหมือนกับการอะไรที่แบบว่าจะพัฒนาตัวเองให้แบบเร็วขึ้นอะไรครับคิดถึงเรื่องพวกนี้มากกว่ามันมั่นคงในมุมของตัวงานที่เป็นบันเทิง
แต่ว่าต้องพูดตรงๆว่าการเราเลือกไปเส้นไหนเนี่ยเราก็ต้องสูญเสียเส้นอื่นเหมือนกันนึกออกไหมฮะคือผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากว่าเฮ้ยเรามาทำงานบันเทิงแล้วโหชีวิตแม่งมันมั่นคงมากเลย หรือไม่มั่นคง เพราะการมาตรงนี้โอเครายได้ชื่อเสียงหรือว่าความสุขในการทำงานมันมี แต่ว่าผมก็อาจจะถูกตัดทอนเวลาเกี่ยวกับครอบครัวถูกตัดทอนเวลาเกี่ยวกับการลงทุนบางอย่างที่ผมอาจจะถนัดอย่างเงี้ยไปผมก็จะฝ่อในเรื่องของความสามารถตรงนั้นไปนึกออกไหมฮะนั่นแหละมันดังนั้นมันมั่นคงในเรื่องงานเวนี้แต่ก็ในเวอื่นก็จะเบาบางลง แต่สูญเสียไปบางอย่างใช่แต่สุดท้ายภาพรวมในชีวิตก็คือยังมั่นคงแข็งแรงดีครับ มันคือการปรับตัวมันก็คือเป็นสกิลอีกอย่างหนึ่งครับเพราะว่าจริงๆผมมองว่าโลกเนี่ยโดยเฉพาะวงการบันเทิงครับรุ่นใหม่ถ้าเด็กคนไหนเขาปรับตัวได้เร็วเนี่ยจะได้เปรียบมากเลยเพราะว่ามันมีไอเดียใหม่ๆแล้วก็มันก็มีแบบว่าคือผมมองว่าในโลกของโซเชียลมีเดียทุกอย่างมันเร็วไปหมดเพราะฉะนั้นใครที่ปรับตัวได้อะไรเงี้ยมันจะได้เปรียบแล้วก็มันจะดีต่อเขาในอนาคตเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่ากว่าจะมาเป็นผมในวันนี้ผมต้องปรับตัวใช่ผมก็คือก็เขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ใช่ไหลไปตามน้ำแต่ว่าเหมือนเราเอาอินพุตทุกอย่างเข้ามาแล้วก็เราไต่ตองคิดวิเคราะห์เองอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็เอาสิ่งที่เราได้มาต้องเอามาใช้จริงๆไม่ใช่แค่บอกว่าแบบฟังผ่านอะไรเงี้ยจริงๆที่สิ่งที่ได้ค้นพบจากการที่ได้เข้ามาในวงการเนี่ยว่าจริงๆเราเป็นคนหัวดื้อมากเราเป็นคนที่บอกว่าไม่ค่อยเชื่อฟังใครเพราะว่าเราเป็นคนคิดว่าแบบแต่ว่ามันไม่ใช่อ่ะของวิธีคิดของเรามันถูกแล้วแหละอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีผิดเป็นครูบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาพวกเลสเซ่นพวกนี้ที่บอกว่าเราเก็บมาเลสเซ่นบางอย่างก็อาจจะใหญ่บางอันก็อาจจะเล็กอะไรเงี้ยคือแบบเราต้องคิดตลอดว่าแบบที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราควรเรียนรู้จากมันไม่งั้นถ้าเราไม่เรียนรู้จากอดีตมันก็จะเกิดขึ้นอีกทีนึงผมรู้สึกว่าได้เสมอใช่ผมเพราะว่ามันคือมาร์คของคาแรคเตอร์จริงๆว่าถ้ามันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะล้มกี่ทีมันเกี่ยวกับว่าเราลุกขึ้นกี่ทีมากกว่าใช่เยอะครับเยอะหลายคนไม่รู้ก็เยอะครับที่เพราะเรารู้ตัวเองอ่ะผมว่าเยอะมากเลยอ่ะผมเป็นคนนิสัยเสียนิดนึงผมเป็นคนนอสโตเจียคือชอบนึกถึงอดีตชอบนึกถึงอดีตชอบนึกถึงอดีตซึ่งมันเลยทำให้เราได้ทบทวนหลายๆอย่างข้อดีมันก็คือการได้ทบทวนผมเห็นว่าโอ้ชีวิตเราผ่านอะไรมาเยอะสุดขั้วเหมือนกันนี่ว่าในตอนที่คนไม่รู้จักเราแล้วก็โอ้โหจริงๆนิสัยเราผมไม่ไปสุดขั้วเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งที่เรายุ่งจนไม่มีเวลาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งสุดขั้วกับงานเหมือนกันก็ถ้าผมต้องบอกอย่างนี้นิยามการมาเป็นเราในปัจจุบันคือเราแค่เป็นคนเปิดโอกาสเราเป็นคนเปิดโอกาสให้กับคนอื่นและเปิดโอกาสให้กับตัวเองผมว่าการเปิดโอกาสมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเราพัฒนาตัวเองผมเคยอยู่ในคอมฟอร์ทโซนที่แฮปปี้ซึ่งมันก็แฮปปี้ดีอยู่แล้วจนวันหนึ่งก็ไม่รู้ตัวเองออกนอกคอมฟอร์ทโซนเพื่ออะไรเหตุผลเดียววันนั้นคืออยากลองแล้วก็พอมันมีผิดพลาดก็คืออยากช่วยคนอื่นในตอนนั้นสุดท้ายมันก็พามาที่ของมันดังนั้นนี่แหละครับการอยากรู้อยากเห็นแล้วก็การได้ทดลองอะไรใหม่ๆเป็นการนำพาที่ดีถ้าเราถึงเป้าหมายนั้นเราก็ต้องสร้างเป้าหมายใหม่เพราะฉะนั้นเราเขาเรียกว่าอะไรกำลังไปหาเป้าหมายเรื่อยๆครับผมแต่ว่าถามว่าสิ่งที่ผมพอใจก็คือถ้าแบบว่าทำงานวันนี้แล้วแบบกลับบ้านไปผมรู้สึกว่าผมทำเต็มที่แล้วผมก็จะพอใจในเรื่องนั้นถ้าถามว่าแบบแฮปปี้กับตัวเองในสิ่งที่ทำไหมแฮปปี้ครับผมตอนแรกที่เข้ามาเรียนก็นึกว่าจะเป็นอีกแบบนึงพอแบบว่าได้เจอโอกาสก็ชีวิตก็พลิกเปลี่ยนพอแบบว่าโอกาสมามันก็มีแบบว่าแบบหลุดรางบ้างอะไรเงี้ยคือแบบมันอย่างที่ผมบอกเนี่ยว่าเราไม่สามารถรู้อะไรเลยแล้วสำหรับคนที่บอกว่าเป็นคนลอจิกอะผมก็ชอบที่จะรู้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันคือจุดเทิร์นแหละเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ว่าอย่างที่บอกก็ปรับตัวให้ทันอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ปรับเป้าหมายไปเรื่อยๆผม
เยอะมากครับเยอะเยอะโคตรเยอะมาก โคตร ๆจริงๆเยอะมากๆเยอะตั้งแต่ตัวเองทำตัวเองคนอื่นทำเราสังคมทำเราชะตาชีวิตแบบไม่มีใครทำแต่ว่ามันจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นก็มีงั้นturning point ในชีวิตเยอะมากครับเยอะมาก อยากถามพี่ไมค์ว่าพี่ไมค์คิดแบบว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรความคิด philosophy ว่าเราสามารถ control ทุกอย่างในชีวิตได้ไหมแบบว่าไม่มีทางเราคอนโทรลทุกอย่างไม่ได้อยู่แล้วถ้าถามว่าทุกอย่างนี่นะเราคอนโทรลไม่ได้ ถ้าคอนโทรลได้มันชีวิตทุกคนอ่ะไม่ใช่รวมถึงพี่เองทุกคนอ่ะคงไม่เป็นอย่างนี้นึกออกไหมมันคือการพี่ว่ามันคือการบาลานซ์สิ่งที่เป็นอยู่ของคนของสังคมกับตัวเราเองอ่ะคือถ้าเราจิตแข็งเยอะหน่อย แล้วก็มีความต้องการที่ชัดเจนมากๆว่าเราอยากจะเป็นอย่างนี้แล้วเรามีวินัยที่มากพอในการทำมันในการฝึกฝนมันแล้วก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้มากกว่าแต่อาจจะไม่ทุกอย่างทุก turning point มันคือการเรียนรู้มันเหมือนเราขับรถเลยครับเหมือนเราขับรถแข่งเหมือนเราขับรถเร็วๆเวลาเราขับผ่านโค้งอย่างนี้บ่อยๆเราก็จะเรียนรู้มันว่ามันเป็นอย่างนี้แต่ครั้งแรกที่มันไปอย่างนั้นน่ะจะเวอร์หน่อยมันก็จะเวอหน่อยแต่โชคดียังไม่หลุดโค้งใช่สิ่งที่ผมถามพี่ไมค์ก็คือว่าแบบ control เนี่ยเพราะว่าถ้าเราอ่านพวกแบบหนังสืออะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเราต้องแบบ manifest เราต้องแบบว่านึกอะไรก็จะได้อย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าความคิดนี้แอบอันตรายไปนิดนึงเพราะว่าถ้าเราเห็นตัวไม่ใช่ถ้าเราเชื่อว่าเราสามารถ control ทุกอย่างได้อะพอมันไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะมันก็จะทำให้เราแบบว่าแบบหนักใจเพราะฉะนั้นผมก็กลับมาคิดตัวเองว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะเราพยายามที่จะ control ทุกอย่างที่เรา control ได้แหละแต่ว่าอะไรที่เรา control ไม่ได้เราต้องปล่อยวางคือผมมองว่าจริงๆแล้วการอยู่กับสังคมหมู่มากคือมากกว่า1คนก็เป็นหมู่มากกันเนาะเราควรจะทำความเข้าใจคนอื่นและทำความเข้าใจตัวเองไม่ใช่เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งอย่างเดียวว่าเฮ้ยฉันอยากได้อย่างนี้หรือฉันคิดว่ามึงต้องเป็นอย่างนี้แล้วมึงไม่ทำอย่างนี้ผิดซึ่งไม่ถูกไงผมรู้สึกว่าตอนแรกผมคิดว่าตอนขึ้นเวทีมันจะรู้สึกเหมือนครั้งแรกแต่ว่ามันไม่เหมือนครั้งแรกมันเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วมันเราไม่ใช่คนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแฮปปี้คือมวลรวมคือคำว่าแฮปปี้มากเพราะว่าทุกคนเนี่ยเติบโตจากเรื่องนี้แล้วบางคนก็คือจุดเริ่มต้นจากเรื่องนี้คือเหมือนผมเนี่ยคือผมเริ่มจุดเริ่มต้นของผมก็คือจากเรื่องนี้รู้สึกว่าการที่ทุกคนได้กลับมาเนี่ยผมได้คุยกับทุกคนแล้วรู้สึกว่าแบบมันเหมือนเป็นไฮสคูลรียูเนียนแบบว่าแบบว่าต่างคนออกไปใช้ชีวิตแล้วก็กลับมาเจอกันแล้วก็ทุกคนเติบโตแล้วก็เป็นคนใหม่แต่ว่าความรู้สึกมันยังเป็นเหมือนเดิมความรู้สึกมันยังเป็นคล้ายๆแบบว่าแบบมันก็เหมือนตอนที่เราซ้อมขึ้นคอนครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยใช่มันก็เป็นความทรงจำที่ดี nostalgic เหมือนกันใช่ของผมเป็นความรู้สึกมีความสุขแล้วก็คิดถึงรวมๆกันพูดถึงความคิดถึงก่อนดีกว่าที่ร้องไห้ไปเนี่ยเพราะมันตื้นตันมันคิดถึงโมเมนต์ช่วงที่ผ่านมาจริงๆมันผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วเราทุ่มเทเวลากายใจแล้วก็โอกาสในชีวิตสำหรับผมนะเยอะมากคือช่วงนั้นผมเลือกอะไรหลายอย่างในชีวิตได้เยอะมากๆนะแต่ผมก็เลือกที่จะอยู่ตรงนี้แล้วก็แชร์ give and take ความสุขกับคนอย่างเงี้ยซึ่งบรรยากาศการ give and take แบบไลฟ์ที่ impact ตอนนั้นกับเพื่อนๆที่อยู่ด้วยกันน้องๆมันเลยทำให้เรารู้สึกคิดถึงมากๆมากจนมันล้นนะฮะแล้วก็มันมีเรื่องของตะกี้พูดอะไรบ้างนะ give and take เรื่องแรกที่บอกคือพอมันเป็นเรื่อง give and take ที่บอกเนี่ยมันเป็นความรู้สึกนั้นอย่างแรกคือมันเป็นความรู้สึกแฮปปี้อ่ะที่ผมบอกมีความสุขยังไงมันมีความสุขในเรื่องที่ว่าอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นผมเป็นคนที่ชอบเห็นเวลาคนเขาเรียกว่าคาลิสมาคนที่กำลังมีความสุขไลฟ์โชว์เนี่ยเสน่ห์ที่มากที่สุดเลยอ่ะมันสำหรับผมมันคือการได้เห็นพลังงานตรงนั้นความสำเร็จของผมก็ยังคงเป็นความหมายเดิมของผมก็คืออยากที่จะมีครอบครัวใช่ผมรู้สึกว่าการที่ผมมาอยู่ในจุดนี้การที่ผมเดินทางแบบเป็นอินดิวิชวลเนี่ย
มันไม่มีความหมายเท่ากับการที่เราได้บอกว่าสร้างครอบครัวสร้างบอกว่าชีวิตเราบอกว่าทุ่มเททุกอย่างที่เป็นเราให้กับลูกอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าอันนั้นคือเป้าหมายของผม ultimate goal success ของผมก็ต้องทำตัวให้เป็นคนที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าอะไรเลี้ยงดูคนที่แบบว่าสมบูรณ์แบบขึ้นมาผมก็ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากขึ้นต้องใจเย็นมากขึ้นต้องมาชัวร์มากขึ้นคิดได้ต้องเป็นทุกอย่างที่ผมคิดว่านี่แหละคือพ่อที่ดี หรือว่าพาร์ทเนอร์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันยากมากเพราะว่าเราเป็นมนุษย์เรามีความเห็นแก่ตัวเรามีกิเลสอะไรเงี้ยคือมันคือการเรียนรู้กับตัวเองเหมือนเลี้ยงตัวเองให้เป็นคนที่มาชัวร์ก่อนที่เราจะไปกล้าที่จะเลี้ยงลูกให้เป็นคนที่มาชัวร์คนที่สมบูรณ์แบบในสังคมอะไรเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่าเลกาซีของผมแบบก็คือลูกนั่นแหละว่าไม่ว่าผมจะทำอะไรบนโลกนี้มันไม่มีความหมายเท่ากับการแบบเลี้ยงดูคนคนหนึ่งที่บอกว่าเขาเป็นคนที่ดีในสังคมถ้าเป็นในหน้าที่การงานผมสำเร็จแล้วแหละเพราะว่าผมไม่ได้มีเป้าหมายตั้งแต่แรกแล้วว่าที่จะเป็นนักแสดงพอได้เป็นแล้วผมรู้สึกว่าการที่ได้เล่าเรื่องที่แบบสนุกคนที่เล่าเรื่องที่คนอินไปด้วยกันเขาสามารถแบบ enjoy ไปด้วยกัน connect กับมันรู้สึก emotion กับมันอะไรอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียก resonate กับมันอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าอันนี้ก็คือถึงเป้าหมายของผมแล้วแล้วก็อยากที่จะทำอันนี้ไปเรื่อยๆก็รับบทใหม่รับเรื่องใหม่เล่นไปเรื่อยๆเล่นกับได้เป็น storyteller ที่ดีไปต่อไปอะไรอย่างเงี้ยภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมา เพราะภูมิใจผมภูมิใจแต่ว่าก็อย่างที่บอกผมก็เป็นคนที่ชอบมองอนาคตแหละเพราะฉะนั้นผมก็พยายามอยู่กับปัจจุบันว่าจริงๆแล้วเราภูมิใจแล้วก็เราแฮปปี้มากกับสิ่งที่เราทำแต่ว่าก็ในอนาคตก็มีเป้าหมายแหละว่าอยากที่จะทำนู่นนี่นั่นไปหมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ผมแบ่งเป็นเรื่องชีวิตกับที่สุดท้ายมัน cover ด้วยชีวิตนะวันที่ใบ cover ชีวิตมันคือภาพใหญ่แต่ว่าข้างล่างประกอบไปด้วยเรื่องงานเรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามเรื่องชีวิตก่อนผมมองว่าชีวิตความสำเร็จยังไม่สำเร็จเพราะความสำเร็จจริงๆคือการที่เราได้ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายกว่านี้เข้าใจไหมฮะเรียบง่ายแล้วเราก็ต้องมีเบสิกของนีดที่ดีคือเราต้องแบบโอเคมีทุนทรัพย์ที่ดีมีครอบครัวที่เราก็ต้องมีเวลาให้เขาตอนนี้ผมไม่ได้มีเวลาให้ครอบครัวเนี่ยนึกออกผมก็ยังไม่สำเร็จแน่นอนเบสิกต่างๆเช่นผมเองก็ต้องมีเวลาให้เกี่ยวกับของตัวเองหรือธุรกิจหรือบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าผมต้องไม่ได้พึ่งพาคนอื่นสถานเดียวด้วยดังนั้นก็ยังไม่สำเร็จซะทีเดียวแต่ว่ามันเป็นการเหมือนการสร้างเมืองครับเมืองที่มันจะแข็งแรงได้นอกจากจะมีป้อมปราการที่ดีแล้วอินไซต์ของเราก็ต้องสร้างตอนนี้ในถ้าผมเปรียบเทียบคือตัวงานก็ achieve ในฐานะศิลปินที่เป็นนักแสดงแต่ในศิลปินแบบที่เกี่ยวกับดนตรีหรือด้านอื่นๆก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันเหมือนสร้างเมืองไปเรื่อยๆดังนั้นความสำเร็จที่แบบเป็นในอุดมคติยังครับแต่ว่าไม่ใช่ยืนยันคำเดิมว่าคนเราไม่จำเป็นต้องสำเร็จถึงจะมีความสุขอ่ะเป็นประสบการณ์ใหม่ challenge มากไหมchallenge พอประมาณระดับหนึ่งครับผมเอาเป็นว่าแบบมันเป็นอะไรใหม่ที่เราก็เคยลองเป็นครั้งแรกไม่ว่าใครลองอะไรใหม่มันก็น่าจะ challenge อยู่แล้วแหละแต่ผมรู้สึกว่าผ่านไปหลายๆคิวก็รู้สึกว่ามันก็สนุกใช่ผมเพราะว่าแต่ละด้วยเนเจอร์ของซิทคอมเนี่ยมันพล็อตเรื่องมันก็ค่อนข้างไกลเดี๋ยวมันได้แบบลองอะไรแบบว่าแปลกๆใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วแน่นอนการที่ได้แสดงกับเพื่อนพี่ๆนักแสดงคนอื่นมันคือ enjoy ของผมอยู่แล้วแหละผมชอบการที่ได้เล่นกับคนใหม่ๆก็ challenge ไหม challenge แน่นอนครับ challenge ใน2แง่แรกคือพอมันเป็นซิทคอมในอุดมคติผมก็แบบหนึ่งนะที่ผมบอกไปตอนต้นแต่ว่าพอมาอยู่ตรงนี้มันมีการ adjust บางอย่างที่ไม่เหมือนกับสิ่งที่เราคาดคิดดังนั้นมีการปรับตัวในการวิธีการเล่นchoice ในการเล่นมันก็ต้องหากันแต่สุดท้ายเราก็มันผ่านกับคืองานที่มันจะดีได้มันคงไม่ใช่แค่เราคนเดียวเราทำดีที่สุดแล้วแต่สุดท้ายว่าเราก็ถูกช่วยด้วยผู้แสดงคนอื่นๆรวมไปถึงการตัดต่อกับทีมงาน
แต่ความชาเลนจ์ที่2ที่ผมบอกคือมันเป็นเรื่องของเวลาพวกนี้มันแน่นจริงๆสำหรับผมมันแน่นมากๆ ใช่ต้องมี2โปรเจกต์พร้อมกัน มันเป็นตัวละคร20บวกครับจริงๆแล้ว20บวกแน่นอนมีเรื่องของเซ็กชวลในจิตใต้สำนึกของเขาจริงๆเขาก็คือเพศชายที่ได้ทั้งหมดทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วเขาก็มีความหลากหลายของความคิดและที่สำคัญเขาเป็นคนที่จะมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องใต้สะดือเป็นพิเศษนึกออกไหมมันก็จะส่งผลให้เห็นถึงวิธีการตัดสินใจวิธีการแอคชั่นของเขาครับมีจริต2แบบกับคนที่เป็นลูกค้าหรือกับคนที่ใหม่ๆไม่ใช่เขาก็จะมีฟอร์มแบบหนึ่งแต่กับตัวเองหรือกับเพื่อนๆน้องๆที่ในเวลาพักผ่อนก็จะมีจริตอีกแบบนึงอันนี้คือคาแรคเตอร์เขาครับ ตัวละครออนิวก็จะเป็นเขาเป็นคนที่เก่งเรื่องแบบเรื่องคอมเรื่อง IT อะไรเงี้ยเขาเป็นเนิร์ดพูดง่ายๆเขาก็เป็นคนที่บอกว่าสกิลทางสังคมก็อาจจะแบบว่าคนอื่นอาจจะมองว่าแบบไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เป็นคนพูดแบบตรงไปตรงมาเป็นคนแบบว่าลอจิกจริงๆก็มีความคล้ายผมบ้างอะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็มองไม่ค่อยออกว่าตัวออนิวเนี่ยจะเข้าไปเป็นชิ้นส่วนไหนของภาพรวมแล้วบอกว่าเขาต้องเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรคือแบบมันจะฟิตอินยังไงใช่ผมมองภาพไม่ค่อยออกแต่ว่าพอได้เล่นไปสักพักหนึ่งก็ค่อนข้างนึกภาพออกแล้วแหละว่าแบบออนิวเป็นตัวละครแบบไหนในแบบว่าโรสเตอร์ของตัวละครซิทคอมอะไรอย่างเงี้ยครับ สนุกดีครับดี สนุกครับผม มี รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดมากแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นenvironment ที่บอกว่าแต่ละคนสามารถแบบimprovise ได้คือบอกไม่ได้มีใครห้ามอะไรเงี้ยก็คือแบบลองออกไปก่อนอะไรเงี้ยใช่รู้สึกว่าคนกล้าที่จะเล่นอะไรเงี้ยก็คือดีสำหรับการหาเขาเรียกว่าอะไรหาแบบ pacing หรือว่าหาแบบเส้นทางของซิทคอมเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันจะ develop ไปเรื่อยๆยิ่งเราสนิทกันมากขึ้นมันก็จะไปอีกเวนึงอะไรอย่างเงี้ย สารภาพตามตรงว่า ไม่เก่งเลย เรามาถ่ายหน้ากันน่าจะมันคิวที่4ที่5แต่มันแรป2คิวได้3ตอนเป็นต้นอย่างเงี้ยมันยังจูนอย่างที่เบิ้ลบอกมันยังจูนว่าเฮ้ยไอตัวเนี้ยพอถึงจังหวะเนี้ยมันคือถ้าเป็นมายเนี่ยกูพูดแล้วกูใส่แล้วแต่ชายสมมติว่าเปรียบเทียบสมมติชายมันต้องมารับรองแขกคนหนึ่งเนี่ยแขกคนนี้เล่นมุกไม่ถ้าเป็นผมก็จะเล่นตบแต่ว่าไม่แต่ไอเนี้ยมันรับรองมันก็ต้องคลามความแบบให้มันดูเป็นตามบุคลิกแรกที่มันมีอยู่ตรงนั้นจะยากนิดนึงนึกออกไหมฮะมันก็แต่ความง่ายมันก็จะมีบ้างอินโฟไว้ในจุดที่เช่น Coffee or Tea or Me ที่เราเห็นในตอนทีเซอร์อันนี้ก็เราก็อินโฟไว้ก็มีบ้างเล็กน้อยตามจังหวะไหนที่เราคิดว่าเฮ้ยคาแรคเตอร์นี้มันยังเหมาะอยู่ยากครับยากครับผมสำหรับ Jet Lag สามารถรับชมได้ทุกวันพุธครับผม 22:30 นที่ช่องวัน31ครับผมแล้วก็ถ้าอยากดูย้อนหลังครับได้ที่ True Vision Now ครับเป็นเวอร์ชัน Uncensored ก็คือมีอะไรมากมายที่18 บวกต้องการแน่นอนครับก็ฝากได้ที่ True Vision จะได้ลดอิ่มๆอีกแบบหนึ่งครับครับผมแล้วก็สำหรับ Interfan นะครับผมที่ True Vision Now มีซับภาษาอังกฤษให้คุณด้วยครับผมครับฝากด้วยนะครับOkay. Guys, for Jet Lag, it's every Wednesday at 10:30 on channel 131 for the uncensored version with English subs. You can watch it on True Vision's Now application. We'll see you guys there. Okay, see you guys. Bye bye.